สวัสดีค่ะเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP นี้ขอนำเสนอประวัติโดยย่อของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีภริยะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะสมเด็จพระพุทธาจารย์โตค่ะเกิดในสมัยรัชกาลที่1หลังจากสร้างกรุงรัตนโกสินทร์แล้ว7ปีซึ่งตรงกับวันพฤหัสนะคะเดือน5ขึ้น12ค่ำปีวอกซึ่งตรงกับวันที่17เมษายนพศ2331ที่บ้านท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยามารดาและบิดาของท่านเป็นใครไม่ทราบแน่ชัดแต่มีผู้ที่กล่าวประวัติของท่านในส่วนนี้แตกต่างกันออกไปหลายสำนวนเช่นฉบับของพระยาทิพย์โกษากล่าวว่ามารดาของท่านชื่อนางงุษบุตรของนายผลกับนางลาชาวนาเมืองกำแพงเพชรหรืออีกฉบับของพระครูกริยานุกูลเฮงทิฐาจาโรกล่าวว่ามารดาของท่านชื่อเกตคนท่าอิฐอำเภอบางโพอย่างไรก็ดีมารดาของท่านเป็นชาวเมืองเหนือซึ่งจะเป็นคำเรียกในสมัยอยุธยานะคะทุกแหล่งอ้างอิงกล่าวตรงกันว่ามารดาของท่านเป็นชาวเมืองเหนือค่ะแต่ได้ลงมาทำมาหากินในแถบภาคกลางในช่วงหลังสำหรับบิดาของท่านนั้นสำนวนของพระยาทิพย์โกษากล่าวว่าท่านเป็นโอรสนอกเสวตฉัตรของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครั้งทรงพระยศเป็นพระยาจักรีส่วนฉบับของพระครูกริยานุกูลและฉบับของตรียมพวายกล่าวว่าท่านเป็นพระโอรสของพระบาทสมเด็จพุทธเลิศล่านภาลัยแม้ในสำนวนของตรียมพวายก็ยังมีข้อสันนิษฐานเพื่อยืนยันหลายข้อแต่อย่างไรก็ตามประวัติทั้งสองสำนวนกล่าวตรงกันเพียงว่าข้อสันนิษฐานว่าด้วยบิดาของท่านนั้นเป็นแค่เรื่องเล่าซึ่งชาวบ้านในสมัยนั้นได้กล่าวและเชื่อกันโดยทั่วไปเท่านั้นเมื่อถึงวัยอันควรแล้วได้บรรพชาเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนาเมื่อพศ2343ต่อมาปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงโปรดและเมตตาสามเณรโตเป็นอย่างยิ่งครั้นอายุครบอุปสมบทในปี2350จึงได้พระกรุณาโปรดเกล้าให้ท่านอุปสมบทเป็นนาคหลวงที่วัดพระศรีรัตนศาสนารามโดยมีสมเด็จพระริยวงศาคยาน สมเด็จพระสังฆราชสุขยานสังวรเป็นพระอุปชามีฉายานามในพระพุทธศาสนาว่าพรหมรังสีต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยได้โปรดเกล้าให้พระภิกษุโตเข้าไปไว้ในพระบรมราชาอุปถัมภ์ครั้นพอมาในรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวสถาปนาสมณศักดิ์เพื่อยกย่องในกิตติคุณและเกียรติคุณของพระภิกษุโตว่าพระภิกษุโตไม่ยอมรับทั้งนี้เพราะท่านมีอุปนิสัยไม่ปรารถนายศศักดิ์หรือลาภสักการะใดๆทั้งสิ้นอันหนึ่งแม้พระภิกษุโตได้ศึกษาพระธรรมวินัยแตกฉานแต่ด้วยอุปนิสัยดังกล่าวข้างต้นท่านจึงไม่ยอมเข้าแปลหนังสือเพื่อเป็นพระภิกษุชั้นประริญญาเช่นกันต่อมากล่าวกันว่าพระภิกษุโตได้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆและได้สร้างปูชนียสถานในที่ต่างๆกันเช่นสร้างพระพุทธไสยญาติไว้ที่วัดสตือตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อโตวัดชัยโยจังหวัดอ่างทองเป็นต้นซึ่งปูชนียสถานทุกแห่งที่ท่านสร้างจะมีขนาดใหญ่โตสมชื่อกับชื่อของพระภิกษุโตเสมอการจะสร้างปูชนียสถานขนาดใหญ่นี้ล้วนต้องใช้ทุนทรัพย์และแรงงานจำนวนมากในการก่อสร้างจึงจะทำได้สำเร็จสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเครื่องหมายแสดงว่าความศรัทธาและบารมีของพระภิกษุโตมีมากซึ่งท่านเป็นที่เคารพเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนในย่านที่ท่านได้จาริกธุดงค์ที่ผ่านไปอย่างชัดเจนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงโปรดปรานพระภิกษุโตเป็นอย่างยิ่งในปีพ.ศ. 2395พระองค์จึงได้พระราชทานสมณศักดิ์ถวายพระภิกษุโตเป็นครั้งแรกโดยมีสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณัฐที่ราชทินานามว่าพระธรรมกิตติและดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตารามขณะนั้นท่านอายุ65ปีโดยปกติแล้วพระภิกษุโตมักพยายามหลีกเลี่ยงการรับพระราชทานสมณศักดิ์แต่ด้วยเหตุผลบางประการทำให้ท่านต้องยอมรับพระราชทานสมณศักดิ์ในที่สุด
อีก2 ปีต่อมาคือปีพ.ศ. 2397ท่านจึงได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่ใช้ราชชินนามว่าพระเทพกวี หลังจากนั้นอีก10 ปีในปีพ.ศ. 2407ได้พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาสมณศักดิ์ให้เป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรพระราชทินนามว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์อเนกสถานปรีชาวิสุทธศีลจัญญาสมบัตินิพัทธุตคุณสิริสุนทรพรจาริกอรัญญิคณิสรสมณนิกรมหาปรินายกศรีปิตกโกศลวิมลศีลขันธ์ณวัดระฆังโกธิตารามวรมหาวิหารพระอารามหลวงสมณศักดิ์ครั้งนี้กล่าวว่าเป็นสมณศักดิ์ชั้นสูงสุดและเป็นชั้นสุดท้ายที่ท่านได้รับตราบจนกระทั่งถึงวันมรณภาพคนทั่วไปนิยมเรียกท่านว่าสมเด็จโตหรือสมเด็จวัดระฆังส่วนในยุคร่วมสมัยกับท่านจะเรียกท่านว่าครัวโตสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเป็นพระเกจิเถระอาจารย์ที่เป็นที่เคารพนับถือทางด้านคาถาอาคมและการดำรงตนเป็นสมณะมักน้อยสันโดษไม่ปรารถนาลาภยศทำให้เป็นที่ศรัทธาของประชาชนจำนวนมากรวมถึงพระอัจฉริยภาพของท่านเป็นที่ประจักษ์หลายครั้งเช่นมีฝรั่งต่างชาติไม่รู้ข่าวว่าครัวโตเก่งอัจฉริยะจึงลองภูมิปัญญาของท่านสมเด็จโตว่าจุดศูนย์กลางของโลกอยู่ตรงไหนท่านก็ตอบฝรั่งไปว่าจุดศูนย์กลางของโลกนั้นอยู่ทุกหนทุกแห่งบนพื้นผิวโลกไม่ว่าฉันจะไปยืนหน้าที่ใดตรงนั้นคือจุดศูนย์กลางของโลกฝรั่งถามว่าท่านพิสูจน์ให้เห็นได้ไหมท่านตอบว่าฉันพิสูจน์ได้แล้วท่านจะว่าอย่างไรฝรั่งไม่ตอบจากนั้นสมเด็จโตก็ถือตาลปัตรหยิบสายสิญจน์แทนเชือกเอาสายสิญจน์ผูกที่ตาลตาลปัตรแล้วเอาตาลปัตรปักดินแล้วดึงสายสิญจน์ให้ตึงกางออกไปใช้ปลายนิ้วแทนดินสอจากนั้นท่านก็ลากวงพื้นดินเป็นวงกลมท่านสมเด็จบอกว่าวงกลมคือโลกฉะนั้นฉันยืนอยู่ตรงกลางของโลกตรงจุดที่ตาลปัตรปักดินนั่นแหละเมื่อเป็นเช่นนี้ฝรั่งจึงยอมแพ้ให้แก่ท่านแล้วกลับไปนอกจากนี้สมเด็จโตยังร่วงรู้การเวลาอนาคตด้วยมีครั้งหนึ่งหญิงจีนมาขอหวยสมเด็จโตโดยแอบมานัดกับเด็กวัดแนะให้ขึ้นไปคุยกับท่านบนกุฏิระหว่างนั้นเด็กวัดชวนคุยแล้วบีบนวดไปจากนั้นก็ถามสมเด็จโตว่าท่านตาหวยงวดนี้มันออกอะไรอ่ะเมื่อสมเด็จโตได้ยินดังนั้นก็ตอบว่าข้าไม่ตอบโว้ยเดี๋ยวหวยของข้าจะรอดล่องขณะนั้นอาเจ๊คนนี้ก็ได้แอบอยู่ตรงใต้ถุนกุฏิเมื่ออาเจ๊ได้ยินสมเด็จโตพูดอย่างนั้นก็เปิดแนบไปเลยนอกจากเหตุดังกล่าวแล้วก็ยังมีเหตุการณ์อื่นๆอีกครั้งหนึ่งขณะที่สมเด็จโตกำลังจะไปธุระบังเอิญเรือติดลมต้องเข็นเรือสมเด็จโตได้เอาพัดยศวางไว้ในเรือแล้วรีบมาช่วยคนอื่นซึ่งเป็นลูกศิษย์เข็นเรือบังเอิญชาวบ้านแถบนั้นได้แลเห็นเขาก็หัวเราะชอบใจขบขันพูดตะโกนออกมาว่าดูสมเด็จโตท่านเข็นเรือเสมือนหนึ่งล้อเลียนท่านในเชิงปัญญาขบขันเมื่อเป็นเช่นนั้นสมเด็จโตก็พูดออกมาว่าสมเด็จเขาไม่ได้เข็นเรือหรอกจ้าสมเด็จท่านอยู่บนเรือว่าแล้วสมเด็จโตก็ชี้ไปที่พัดยศในเรือเมื่อชาวบ้านได้ยินเช่นนั้นต่างก็เงียบกริบไม่ว่าอะไรเลยมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นเรื่องรองภูมิปัญญาของท่านมีครั้งหนึ่งเจ้าหลวงราชองค์การโปรดเกล้าให้สมเด็จโตเข้าเฝ้าถวายพระธรรมเทศนาในวังเมื่อสมเด็จโตมาถึงธรรมาสน์เสร็จก็เอ่ยปากพูดว่าดีพระมหาบพิตรก็รู้ชั่วพระมหาบพิตรก็รู้เพราะฉะนั้นวันนี้อากาศแจ่มใสดีเอวังก็มีด้วยประการฉนี้เมื่อเจ้าหลวงได้ฟังดังนั้นก็แลเห็นท่านลุกจากธรรมาสน์แล้วไม่ได้มองเจ้าหลวงดังนั้นก็เอ่ยปากเรียกสมเด็จโตว่าท่านโตทำไมถึงเทศจบเร็วจังท่านก็เฉลยว่าที่พูดว่าอากาศแจ่มใสดีก็รู้ชั่วก็รู้ก็หมายถึงว่าวันนี้จิตใจของพระมหาบพิตรรื่นเริงสดใสปราศจากความหม่นหมองใจก็คือความหมายที่ว่าอากาศแจ่มใสอาตมาจึงเทศเพียงเท่านี้เพราะไม่รู้จะพูดอะไรเมื่อพระมหาบพิตรได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเข้าใจในความหมายในการเทศ
มีอยู่ตอนหนึ่งขณะที่เจ้าหลวงเชิญสมเด็จโตมาเทศน์วันนั้นท่านเทศน์นานแล้วนานเล่าจนกริยาของเจ้าหลวงเริ่มเหนื่อยหน่ายหงุดหงิดพอสมเด็จโตเทศน์เสร็จเจ้าหลวงก็ถามว่าวันนี้ทำไมถึงเทศน์นานจังเราเมื่อยเหนื่อยท่านได้ยินดังนั้นจึงตอบไปว่าก็วันนี้จิตใจของมหาบพิตรเต็มไปด้วยความทุกข์เร่าร้อนในอารมณ์ตลอดเวลาจึงเทศน์ให้มันเย็นจึงนานไปหน่อยยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่กล่าวคือในวันนั้นสมเด็จโตได้ออกจากกุฏิมุ่งหน้าไปธุระท่านแจวเรือผ่านไปตามคลองชาวบ้านก็แลเห็นต่างก็พูดขอหวยท่านต่างๆนานารู้กิตติศัพท์ท่านให้แม่นสงสารคนจนเวลาเทศนาธรรมที่ใดท่านได้เงินกันเทศมาก็นำมาแจกจ่ายชาวบ้านและเด็กจนๆแม้แต่สตางค์แดงเดียวก็มิเอาครั้นพอขากลับวัดสมเด็จโตก็ซื้อหม้อขนมาเต็มลำเจตนาจะบอกใบ้ให้ชาวบ้านจนตีปริศนาไปแทงกันเพราะรู้ว่าหวยต้องออกมม้าวันนี้จึงซื้อหม้อมาเต็มรำเรือบังเอิญชาวบ้านที่ท่านแจวเรือผ่านมาตามริมคลองเห็นเข้าต่างก็ตะโกนพูดว่าท่านโตเป็นอะไรทำไมวันนี้ถึงซื้อหม้อมาเยอะแยะแต่ก็มีชาวบ้านที่ปัญญาฉลาดตีความถูกวันนั้นพอเห็นท่านซื้อหม้อมาเยอะก็รู้ว่าหวยออกมม้าจึงรีบกันแทงครั้นพอหวยประกาศออกมาปรากฏว่าออกมม้าจริงๆจะเห็นได้ว่าสมเด็จโตท่านเป็นอัจฉริยะบุคคลไม่ใช่บุคคลธรรมดาเก่งด้วยวิปัสสนากรรมฐานรู้อดีตรู้ปัจจุบันและอย่างรู้อนาคตอีกด้วยนอกจากสติปัญญาของสมเด็จโตจะเป็นที่เรื่องลือแล้วท่านยังมีวิทยาคุณานุภาพศักดิ์สิทธิ์ถึงขั้นที่สามารถจะทำสิ่งซึ่งเหลือวิสัยมนุษย์สามัญจะทำได้เช่นทำให้คลื่นลมสงบห้ามฝนย่นระยะทางเป็นต้นดังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่4โปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังพระที่นั่งพระเจดีย์วิหารบนเขามหาสมณะจังหวัดเพชรบุรีพระราชทานนามว่าพระนครคีรีกล่าวกันว่าสมเด็จโตท่านไปงานพระราชพิธีนั้นด้วยคล้ากับท่านออกเรือจากปากอ่าวบ้านแหลมเวลานั้นคลื่นลมจัดมากท่านได้ออกมายืนที่หน้าเก๋งเรือโบกมือไปมาชาวบ้านห้ามท่านก็ไม่ฟังแต่ไม่ช้าคลื่นลมก็สงบราบคาบอย่างอัศจรรย์อีกคราวหนึ่งมีการก่อพระเจดีย์ทรายในวัดระฆังตอนนั้นมีเมฆฝนตั้งครึ้มมาหลายคนเกรงว่าฝนจะตกจึงไปกราบเรียนและปรารภกับท่านจึงได้กล่าวพร้อมกับโบกมือว่าตกที่อื่นตกที่อื่นน่าประหลาดที่วันนั้นปรากฏว่าฝนไปตกที่อื่นหาได้ตกในตำบลสิริราชพยาบาลไม่การอัศจรรย์ของท่านเป็นเรื่องของการเดินทางก็มีเห็นหลายครั้งสมเด็จโตเดินทางในงานพิธีโกนจุกที่จังหวัดอ่างทองท่านก็ออกเดินทางก่อนถึงกำหนดการเพียง3 ชั่วโมงซึ่งสมัยนั้นการเดินทางต้องเผื่อเวลาพอสมควรเพราะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนยุคนี้แต่หลายคนก็สงสัยว่าท่านจะไปทันกำหนดเวลาได้อย่างไรภายหลังถามกับเจ้าภาพปรากฏว่าท่านไปทันเวลาตามฎีกาทุกประการไม่มีสายสักวินาทีเดียวอีกคราวหนึ่งสมเด็จโตไปธุระทางแขวงจังหวัดนนทบุรีด้วยเรือขากลับมาถึงปากคลองสามเสนศิษย์คนหนึ่งได้เอากะโหลกเอาไปตักน้ำปรากฏว่ากะโหลกเกิดพลัดหลุดจากมือจมไปในแม่น้ำท่านเอ่ยว่างมที่นี่ไม่ได้ต้องไปงมที่หน้าวัดระฆังจึงจะได้เมื่อไปถึงหน้าวัดระฆังศิษย์ก็ไปงมและสามารถงมขึ้นมาได้จริงตามที่ท่านบอกทุกประการกล่าวกันว่าสมเด็จโตไม่มีเงินติดตัวเพราะท่านเป็นคนผู้ที่มีอัธยาศัยมากน้อยไม่เก็บสะสมแต่น่าประหลาดที่ท่านสามารถสร้างปูชนียสถานใหญ่ๆโตๆสำเร็จหลายแห่งบางแห่งสร้างค้างไว้ประสงค์ให้ผู้อื่นสร้างต่อบ้างมีผู้พยายามสังเกตแต่ก็ไม่ทราบว่าท่านเอาเงินมาจากไหนมีบันทึกคราหนึ่งพระเทพราชแสนยาให้ช่างปูนไปขอเงินค่าจ้างก่อสร้างจากท่าน1 ช่างประมาณ80 บาทท่านบอกให้หลวงวิชิตรณรงค์ชัยหลานชายไปเอาเงินที่ใต้ที่นอนของท่านหลวงวิชิตรณรงค์ชัยกลับมากราบเรียนว่าได้ไปค้นดูแล้วไม่เห็นมีเงินอยู่เลยจึงสั่งให้ไปค้นหาดูใหม่ได้เงินมา1 ช่างเรื่องนี้หลวงวิชิตรณรงค์ชัยว่าน่าประหลาดใจยิ่งนักสิ่งหนึ่งที่สมเด็จโตได้ทำไว้ที่วัดระฆังคือน้ำมนต์
กล่าวกันว่าท่านได้ปลุกเสกลงเลขยันต์ศิลา3 ก้อนก้อนหนึ่งเอาไปไว้ที่สระหลังวัดปัจจุบันก็ได้ตื้นเขินแล้วก้อนหนึ่งเอาไปไว้ในสระกลางน้ำปัจจุบันยังมีอยู่อีกก้อนหนึ่งเอาไปไว้ที่แม่น้ำตรงหน้าวัดห่างจากเขื่อน2 วาประมาณกลางโป๊ะท่าเรือน้ำที่อยู่ทั้ง3 แห่งนี้มีคุณานุภาพศักดิ์สิทธิ์ต่างกันน้ำที่สระหลังวัดจะอยู่คงกระพันชาตรีสระที่น้ำกลางวัดทางเมตตามหานิยมน้ำที่หน้าวัดทำให้เสียงไพเราะเหมาะกับนักร้องเมื่อจะตักน้ำที่หน้าวัดให้ตักน้ำตามน้ำห้ามตักทวนน้ำถ้าน้ำนิ่งให้ตักตรงลงไปเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิปาฏิหาริย์ของสมเด็จโตยังมีมากแต่ท่านไม่ได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ไปมากกว่าหลักธรรมคำสอนเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาตลอดเวลาที่ท่านครองเพศบรรพชิตแม้จะมีสมณศักดิ์สูงแต่ท่านกลับไม่ได้ยึดถือยังอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ทำให้ผู้คนมากมายเกิดศรัทธาเลื่อมใสเป็นแบบอย่างที่ดีจบจนวาระสุดท้ายของชีวิตของท่านคือวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 สมเด็จพระพุทธาจารย์หรือสมเด็จโตพรหมรังสีถึงแก่มรณภาพบนศาลาเก่าบางขุนพรหมสิริรวมอายุได้ 84 ปี 64 พรรษาเป็นเจ้าอาวาสครองวัดระฆังโคสิตารามได้ 20 ปีคำสอนสำคัญที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้ฝากไว้ให้กับลูกหลานมีว่าบุญเราไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้านิพพานคือว่างจากกิเลสจิตวิญญาณของพระอรหันต์ไม่สูญที่วิญญาณศูนย์นั่นคือวิญญาณในขันธ์5เท่านั้นค่ะนี่ก็คือประวัติโดยย่อของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโคสิตารามกรุงเทพมหานครนะคะขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP ถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ